ว้าวตัวใหญ่มากเลย เขากินอะไรอ่ะเขากินอะไรลูก เขากินหญ้าเขากินหญ้าครับ เขาอยู่ในน้ำเลย เขาหิวน้ำไหม เขาให้อาหารฮิปโปเหรอ ครับแม่มะลิ แปลกนะแต่ว่ายน้ำเร็วมากเลยนะ เหรอ แต่น้ โตเนี่ย ำน้ำหนักน่าจะหลายตันเลย ดูจากตัวแล้วน่าจะหลายตันเลยนะครับโอ้โหดูบรรยากาศสิสวยมากเลยบรรยากาศร่มรื่นมาก